I lift 9 kilos, 10 kilos, overweight and I hate to the show. Hit the stage, break the rules, right through myself, what I face the world. People fake it and I keep it real. People hate me when it's bad love. People need artists like me, cause I'm all these hoes, say I'm the only one.อันนี้คือความ Amazing ของมิลลี่อีกแล้ว บอกคำเดียวมันมาก วันนี้แบบมิลลิต่อยได้ดีเกินคาดมาก โอ้โห สนุกมาก บนเวทียืนครบ3 ยก แล้วก็ออกอาวุธแทบทุกวินาทีอ่ะ ต่อยดีมากคุ้มค่ากับที่ซ้อมมา โอ้ทำไมน้องมันต่อยออกมาดีขนาดนี้ ๆ เกินคาดมากๆ น้องเตะต่อยได้ดี ก็ถือว่าประกบมวยดีอยู่นะ มันเป็นเวทีแรก แล้วทำได้ขนาดนี้คือเก่งมากๆแล้วครับ เขาตั้งใจอ่ะ ลุ้นอยู่แต่ก็ผ่านไปได้ก็ดีใจ กูจำอะไรไม่ได้เลยว่ะยังไงดีวะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ร้องไห้ตลอดเวลาตำรุนต่อยอ่ะ หูดับไปข้างหนึ่งอ่ะพี่แอม ชาติที่แล้วหนูบริจาคระฆังหนูจะเสียงดังกับเพื่อน ขวายาว ลูกสาวแฟนภูมิใจมากๆค่ะออกมาแบบว่าเฮ้ยอย่างนี้แหละสิ่งที่เราอยากได้รับผิดชอบเสียงหนูด้วยจ้ารับผิดชอบเสียงพี่ด้วยค่ะอำนวยจิตใจต้องสู้จริงมันไม่ง่ายเลยถือว่าคนเราอะใจต้องสู้จริงหรือว่าจะเป็นนักมวยหรือว่าจะต่อยจริงแล้วได้ต่อยเวทีแบบนี้เวทีมาตรฐานเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะจริงๆนะโชคดีแล้ว ย้อนกลับไปวันที่ชั่งน้ำหนักพี่บาสอะไรบอกไม่เท่าเลยไม่ผ่านนะซื้อมา เยอะไหม เยอะครับ บาสไม่ให้กินน้ำสักหยดแบบว่าโนยาแก้ไอกินก็บอกว่าไม่ให้กิน กูเจ็บคอเด้บาสอะไม่ให้หนูกินน้ำเลยค่าน้ำไม่ผ่านแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักค่ะพอชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บน้ำหนักได้ 49.8 ค่าน้ำกูโอ้โหค่าน้ำเขาต้อง280ใช่ป่ะหนู350อ่ะก็คือมึงขาดน้ำชิบหายอ่ะพวกมึงต้องกินน้ำเดี๋ยวนี้ก็เลยไปกินน้ำขวดครึ่งพอกินไปขวดครึ่งปุ๊บก็รอกลับไปวัดค่าน้ำได้แล้วรอดครับ เย้ ครับ แต่น้ำหนักไปนู่น 50.6 เกินมา0.6อ่ะก็เลยต้องไปวิ่งเอาก็วิ่งกลับไปช่างใหม่ได้ 50.3.4 เลยไหมคนจริงประมาณ3 ขีด แกผ่าปังช่างปุ้ง50ผ่านแล้วมาแล้ว เฮ้แล้วก็ได้แต่มีอันนึงเหมือนพอเขาตรวจฉี่ตรวจค่าน้ำในปัสสาวะใช่ไหมคะแล้วเขาตรวจอันนี้ด้วยตรวจคันไอเราก็รู้ว่าเราไม่ท้องหรอกแต่ว่ามันลุ้นอะทำไมอยู่ดีมันก็ลุ้นขึ้นมาซะอย่างนั้นอะจุดนั้นอะมันแบบว่าแล้วถ้ามัน2 ขีดอะป๋าแล้วถ้ามันต้องเป็น2 ขีดขึ้นมาเขาบอกเอาก็อดต่อยไงแล้วกูจะไปท้องได้ไงอะหนูว่าหนูจะไปท้องตอนไหนอะแต่ว่ามันเสียวอะแต่ว่าแต่ก็ผ่านมาได้กันนี้ก็เหมือนว่าครบสูตรพี่ตองเขาก็บอกว่าครบสูตรนักมวยเลยนั่งดูคลิปตัวเองไปเรื่อยๆเลยกลับไปย้อนดูค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างตรงนั้นอะไรเงี้ยทีแรกเลยมาถึงยกแรกเป้งมาถึงแปะเข้าขาหน้านี่ยังไงล่ะคือเราไม่คิดว่าดอกแรกมาเฮ้ยเอาจริงแล้วสินะได้แล้วก็มาอะไรเงี้ยได้อันนี้มาตื่นเลยแล้วก็จะมีดอกท้ายยกท้ายที่จำแม่นๆก็คือเข้าท้องแล้วมันน่าจะตรงลิ้นปี่นั่นเข้าตรงลิ้นปี่หนูปุ๊กขึ้นคอเลย แล้วก็หนูมีนี่ด้วยเริ่มมองหาเวลา แบบเริ่มหลับล้าแล้วอะมึงมาดิมึงมากูเอามึงอะแล้วก็มีซีนแบบหนูจำได้ว่ามันเข้าต้นคอหนูไปทีนึง
นี่กูโดนเข้าคอดิแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้ขนาดนั้นช็อตถอยตูดหลบอะเหมือนที่ทุกคนทางกันหนูจำไม่ได้ว่าทำตอนไหนนั่งอ่านคอมเมนต์ก็ดีใจที่แบบว่าขอบคุณทุกคนนะคะแบบที่ชื่นชมแล้วก็กระแสตอบรับไปในทางที่ดีมากๆเลยคือหนูพยายามตั้งสติมากๆแบบมากๆแบบควบคุมระบบหายใจอะไรให้ดีแบบตอนเขาบอกให้เดินออกหนูหลับตาหายใจอยู่ลืมตามาเขาน่าจะควักอยู่อ่ะมาออกได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะหนูอยู่อย่างเงี้ยรอที่จุดเหลืองไหมครับไปเอาไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปแล้วก็พยายามโฟกัสกับสิ่งตรงหน้าอะไรเงี้ยหนูจะร้องไห้รู้สึกแบบหนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันไปหมดเลยหนูแบบวันนี้แล้วว่ะแบบว่ามันมาถึงแล้วอะไรเงี้ยความตั้งใจของน้อยคือแค่ยืนให้ครบ3 ยกคือพอมายก3อ่ะหนูแบบหนูใจชื้นมาแล้วจบยก2แบบปุ๊บพี่แจมพูดก็มึงมีสิทธิ์ชนะเลยแบบว่ากูมึงชนะถ้าสังเกตหนูทำหน้าโคตรแปลกใจอ่ะแบบว่าเขาบอกคะแนนต่อกัน29-28 3 ยกหนูแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพอมันเป็น29-28ก็เลยคิดท่าเผื่อไว้ว่าถ้าเราชนะจะเป็นยังไงไอ้โซดีใจว่ะแต่ว่าพอออกมาเป็นเขาก็ make sense มากๆคือเนยว่าพี่ตีตัวชนะดีแล้วพอเป็นไฟแรกของหนูไม่มีอะไรจะเสียเลยพี่หนูชนะมันก็เหลือเชื่อหนูแพ้มันก็ make sense อะไรเงี้ยแต่เขามีความเป็นนักมวยอาชีพแบกมาพี่คิดภาพว่าเขาแพ้ไอ้มวยใหม่ครั้งแรกที่มันเสิร์ฟเป็นนักร้องด้วยเอามึงแพ้ไอ้มวยใหม่นะเว้ยอย่างเงี้ยอย่างมิลินต่อยมวยเสร็จเดี๋ยวก็ไปร้องเพลงต่อไปทำอะไรต่อที่มันเป็นอาชีพหลักของเราจริงๆแต่อันเนี้ยมันคือโลกของเขาเนาะมันเขาแพ้หนูไม่ได้จริงๆที่ภูมิใจที่สุดเลยนะพี่หนูแบบหนูภูมิใจมากๆเลยนะหนูได้แทงเข่าหนูโคตรภูมิใจหนูแบบกูได้แทงเข่าแบบดีใจมากคือก่อนหน้านี้มิลิแทงเข่าไม่เป็นเลยค่ะแล้วก็ตอนช่วงอยู่แฟร์เทคมาอาทิตย์หนึ่งทุกคนเนี้ยสอนหนูแทงเข่าจนแทงได้แบบก็บินเข่าแทงไปเรื่อยแล้วมันได้ใช้จริงๆเมื่อวานได้ยินเสียงคนนี้ชัดที่สุดเลยนะในชีวิตนะพี่แอมขวายาวขวายาวขวายาวอย่างนั้นคือชัดมากแบบคือต่อให้ตอนนั้นหูดับไม่มีสติแล้วก็คิดว่าจะได้ยินอยู่คือมันใช้เข้าไปในสมองจริงๆแล้วพอไปย้อนดูในไลฟ์พูดเสียงพี่แอมดังมากพี่แอมก็เสียงพี่โคตรดังการมีพี่แอมกับพี่แซมมาในวันนั้นต่อยแบบว่าพอลงมาจากเวทีแล้วไม่มีคำว่าลุงงี้กูทำคุณหนูต้องการเท่านี้เลยมันอุ่นใจมากแบบว่าพี่บาสอีกคนนึงวันนั้นพี่บาสบอกเดี๋ยวพี่เป็นเด็กข้างใครเองจะดูแลให้ทุกอย่างถือกระเป๋าเอาน้ำไหมนู่นนี่นั่นเสียดายกายไม่ได้มากายก็บอกว่าอย่าลืมนะอย่าลืมหายใจอย่างที่บอกแล้วก็ทำอย่างที่ซ้อมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรต่อยเหมือนที่ซ้อมเลยแล้วไม่ต้องไปคิดมากต่อยเอาสนุกคือมันเริ่มขนลุกตั้งแต่มามึงพร้อมยังพี่จะพาไหว้แม่ธรณีก็ไหว้พูดตามเขาแล้วก็ลงไปไหว้ปึ้งแล้วก็ไหว้มาแล้วก็พอออกมาปุ๊บหนูก็หายใจ3 ทีอันนี้สูตรหนูกับพ่อเราใช้ทุกขึ้นเวทีอยู่แล้วลืมตามากองเรียกตั้งนานก็เพิ่งจะเห็นเดินออกไปพี่แอมถอดมงคลอันนี้คือแบบแม่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ถอดมงคลให้คนอื่นหนูไม่เคยถอดมงคลให้ใครเพราะว่ายังไม่คิดว่าตัวเองจะแบบสามารถจะไปเป็นใครเป็นครูสอนหรืออะไรได้เพราะว่าคนถอดมงคลเนี่ยมันสำคัญแบบสภาพจิตใจอะไรเงี้ยคนลุกตอนนั้นหนูถอดแล้วหนูก็แบบโอ้ยแบบรู้สึกแบบวู้ลงไปอย่างเงี้ยแบบของมันเข้ามันมาแล้วเนี่ยก่อนขึ้นเวทีก็ไหว้แล้วก็ปึ้งขึ้นไปถ้าย้อนไปคุยกับตัวเองตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจทำรู้สึกตัดสินใจถูกแล้วคือการได้ต่อยมวยมันเป็นอะไรที่แบบแล้วมันจะไปต่อยทำไมอย่างเงี้ยแต่เราเอาการงานมาใช้ในทางที่ผิดอยากทำอะไรแล้วก็ยัดใส่งานเนี่ยตั้งเพลงชื่อวันพันอัลบั้มชื่อ Happy Page
มาร์เก็ตติ้งเป็นไงทำอะไรเอาไปต่อยมวยไหมอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็หนูพยายามหาลู่ทางให้ได้ทำในสิ่งที่ชอบในฐานะมินนี่ที่จะต้องใช้อาชีพเป็นมิลลิหนูยังได้ทำในสิ่งที่หนูอยากทำหมดเลยอะเมื่อวานเหมือนครอบครัวคนจีนนะคะที่แบบหลานจะเข้าโรงเรียนอะแล้วแบบทุกคนตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยพันมือยืนดูหนูก็เป็น10 คนอะแบบเขาพันกันอย่างนี้เนาะเขาพันสวยให้เกาะกงดูกันดูแล้วขอบคุณผู้ต่อสู้คนแรกในชีวิตหนูนะคะพี่จีตัว Thank you so much for fight with me. I know that you have a lot of pressure because you are a real boxer and you have to fight with a newbie like this. So you have a pressure that you need to win because it's on about your record. But you still giving me a chance to fight with you and you giving me a chance to kick you. So I'm so proud about that too. And last thing I want to say is 谢谢 and 我爱你。ความพ่ายแพ้สำหรับรวยในวันนี้ก็มีความหมายว่าอาจจะต้องชนะในวันหน้าในไฟต์ต่อไป ไม่เป็นไรเลยมันไม่ใช่แบบไม่ซีเรียสเราไม่ได้ไม่แคร์แต่แบบว่าหนูไม่ได้รู้สึกแบบรู้งี้หรืออะไรเลยภูมิใจกับตัวเองนะเหมือนแบบว่าคือหนูพูดตลอดว่าถ้าหนูอยากทำหนูก็ทำจริงๆแต่ตอนนี้คือหนูไม่ต้องพูดแล้วอะถ้าให้เปรียบเทียบกับการพ่ายแพ้ในวงการดนตรีมันก็คนละอย่างในวงการมวยเรารู้เลยเราตัดสินวันนั้นเลยว่าอันนี้แพ้อันนี้ชนะอันนี้เสมอแต่ในดนตรีอ่ะมันดูกันระยะยาวมึงชนะวันเนี้ยวันเรามึงแพ้แล้วถ้าสมมติว่าวัดกันด้วยยอดวิวหรือว่า Data ข้างหลังบ้านหนูก็รู้สึกว่าหนูก็แพ้มาเยอะเหมือนกันมันจะไม่สามารถเอามาวัดรีซัลทั้งหมดในชีวิตการเป็นอาร์ติสต์ได้อะไรเงี้ยให้พูดถึงการแข่งขันในฐานะการเป็นศิลปินอ่ะหนูว่าหนูแข่งตัวเองกับตัวเองทุกวันอยู่แล้วอ่ะซึ่งอันนี้อัตตาเป็นคนสอนมาสุดท้ายแล้วอ่ะมึงต้องแข่งกับตัวเองที่ตัวเองในคนเมื่อวานไม่งั้นอ่ะถ้ามึงเลือกที่จะมองlook around รอบตัวแล้วก็ให้ทุกคนเป็นแบบคอมเพลตของมึงหมดเลยมึงจะแข่งไม่มีวันสิ้นสุดมึงจะแข่งอยู่อย่างนั้นแล้วมึงจะไม่รู้สึกว่าชนะด้วยเพราะว่าความชนะมันไม่มีอะไรยั่งยืนเลยในวงการนี้ใช่แต่จริงๆก็ทุกวงการแหละมันไม่มีใครที่ชนะแล้วยั่งยืนอยู่ตลอดไปมันก็ต้อง keep going ไปเรื่อยๆถ้าหยุดทำก็คือแพ้หลังจากจบไฟท์เดินมาก็คนชมตลอดทางทุกคนก็บอกว่าเหนือความคาดหมายมากๆน้ำตาหนูจะไหลตั้งแต่หนูยอดแรงใจได้พี่แอมพี่แซมแบบโหดีมากที่พี่คือเสียบรรจงโทรมาเฮ้ยนี่ไฟแรกเนี่ยถ้ามึงเลิกแรปเมื่อไหร่มึงมาเป็นนักมวยค่ายกูคุณค่ะเสียได้ค่ะหนูอยากมีบัตรนักมวยค่ะเสียหนูอยากมีบัตรนักมวยจูด crazy สายตรงมาจากพัทยาอย่างเงี้ยแบบไฟแรกอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกว่าแบบทำได้ดีมากๆมันเหนือความคาดหมายมากๆคำว่า heavyweight สำหรับหนูมันคือ heavy เนาะมันคือหนักมันคือน้ำหนักที่หนักสำหรับหนูน้ำหนักที่มันหนักในการชกมวยครั้งนี้คือสู้กับตัวเองผมแม่งล้าจัดแล้วอะหนูกลับมาจากญี่ปุ่นหนูร้องไห้อะหนูแบบหนูไม่มีเวลาได้พักเลยอะหนูแบบเหนื่อยมากอะแค่อยากร้องไห้แล้วก็ระบายออกมาแค่นั้นเลยก็เลยแบบร้องคนเดียวหนูโดนมาตลอดเลยนะเรื่องอะไรเงี้ยมึงอย่าไปจับปลา2 มือจะทำอะไรก็เลือกแต่เราอะมาเป็นคนจับปลา10 มือหนูก็เลยจะต้องพุชตัวเองให้มันหนักขึ้นเรื่อยๆซึ่งหนูเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วคิดว่านี่คือแบบโหวันนี้กูสุดลิมิตของกูที่กูจะแบบฝืนตัวเองทำเนี่ยมาถึงตอนเนี้ยมันก็มากกว่าเป็น10 เท่าจากตอนตัวเองเด็กๆที่เราเคยเจออะไรเงี้ยอีกสิ่งหนึ่งที่เฮฟวี่เรื่องเวลาและความรับผิดชอบมันต้องทำให้ไม่เสียอะไรสักอย่างแล้วต่อให้เวลาซ้อมน้อยก็ต้องทำให้เต็มที่ให้ได้มากที่สุดมันก็จะออกฝืนๆหน่อยแต่ก็ต้องยอมรับสภาพช่วงเดือนกว่าก่อนขึ้นชกหนูร้องไห้ไปก็ไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่จะร้องไห้ไปกับเรื่องว่ากลัวตัวเองทำได้ไม่ดีที่หนักสุดที่ของการร้องไห้มาคือที่เฮ
เห็นในวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้อันนั้นคือเครียดมากคุณไม่สวยอีกเครียดกับร่างกายตัวเองในฐานะในการเป็นศิลปินการดูแลรูปลักษณ์ของตัวเองสำหรับหนูถือว่าเป็นความรับผิดชอบไม่ว่าจะด้วยเสียงหรือด้วยรูปร่างหุ่นหรืออะไรเงี้ยถ้าหนูอยากให้ทุกอย่างออกมาเพอร์เฟกต์หนูก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ให้ได้อย่างที่2แม่ก็ต้องกินเพราะช่วงนั้นมันต้องซ้อมมันก็ต้องกินแล้วเรายังปรับตัวไม่ได้มันเลยส่งผลมาอย่างที่3คือเรื่องของการนอนแล้วนอนไม่หลับแล้วรู้ตัวเลยว่าถ้าไม่ได้นอนอ่ะพรุ่งนี้ไม่มีแรงแน่นอนแล้วมันหงุดหงิดกับตัวเองว่าทำไมมันถึงนอนไม่ได้มันไม่เป็นตามสิ่งที่หนูคิดอะหนูวางสเกจด้วยแล้วว่าหนูจะต้องนอนก็พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาแล้วก็ทำแล้วก็ควบคุมอาหารประมาณนี้นู่นนี่นั่นแล้วมันเป็นตามที่หนูต้องการไม่ได้ไม่โอเคก็เป็นคนคาดหวังในตัวเองสูงเหมือนกันนะเนี่ยเป็นอำนวยจิตมีแต่แค่กดดันจากตัวเองเท่านั้นแหละว่าอยากทำให้ได้ดีที่สุดแต่ความเป็นมิลลิในอัลบั้ม Heavyweight เนี่ยหนูเหมือนพี่ตีตัวเลยแบบกูแบกอยู่อ่ะเขารอการกลับมาของเราเขารอว่าไหนดูดิอัลบั้มนี้มึงจะเป็นยังไงควอลิตี้มึงจะก่อนไหมแล้วความคาดหวังที่มันพุ่งทะยานมาทำยังไงให้เหนือความคาดหมายในมาตรฐานที่เราเคยทำเอาไว้เนี่ยมันคือความกดดันของตรงนี้แต่ถามว่าเราชอบไหมหนูว่าหนูได้ทำเต็มที่ของหนูแล้วเหมือนกันในอัลบั้มนี้อัลบั้มนี้หนูได้รู้จักตัวเองมากขึ้นเรื่อง personal หลายๆอย่างที่ตัวเองไม่กล้าเล่าเพราะกลัวคนรู้จักตัวเองตัวหนูเยอะเกินไปอัลบั้มนี้หนูก็ใส่เข้าไปแล้วก็มีอีกหลายแนวหรือวิธีการร้องอีกหลายๆแบบที่หนูไม่เคยทำเลยหนูก็ได้ทำซาวด์ใหม่ๆวิธีการร้องใหม่ๆความคิดที่เปลี่ยนไปแล้วก็แมสเสจที่สื่อสารตัวตนมากขึ้นแต่ละเพลงมันก็ถูกใส่เอาไว้ในนี่แหละแต่ละ EP ถ้าสังเกตก็อาจจะได้ยินบ้างถือว่าสปอยเยอะมากๆนะอัลบั้มเนี้ยโปรเจกต์มินิทูดาริงนะคะก็โหไม่รู้จะขอบคุณเริ่มจากใครดีเอาสำคัญสุดก่อนนะสำคัญสุดเลยนะขอบคุณไอ้หน่วยโคตรเก่งอ่ะหนูขอบคุณตัวเองหน่อยเฮ้อะแบบมือทำได้แล้วอย่างเงี้ยเก่งมากแบบพูดดิว่ามิลลิเก่งมากพูดดิพูดเร็วอย่างเงี้ยแบบเก่งอ่ะแบบดีใจมากที่แบบรับผิดชอบเรื่องงานแล้วไม่เสียเรื่องกีฬาที่เราตั้งใจที่จะทำเราก็ทำได้เอางี้หนูทำให้สำนวนจับปลาสองมือมันไม่เกิดขึ้นจริงกับหนูอะไม่มีแต่คนบอกว่ามึงไม่ต้องทำมึงต้องทำขนาดนั้นวะแต่แบบว่าเราอยากทำแล้วหนูไม่ได้เสียดายอะไรอีกเลยอะตอนนี้ถ้าหนูย้อนกลับไปหนูจะทำแบบเดิมหนูไม่มีคำว่าแบบอยากพอแล้วไม่ไหวแล้วหรืออะไรเงี้ยหนูมีแต่ว่าหนูก็พูดว่าเหนื่อยมากๆเลยเหนื่อยอยากพักบ้างอยากอะไรบ้างแต่ว่าไม่มีความเสียดายหรือไม่มีการรู้สึกว่าตัดสินใจผิดพลาดเลยซึ่งหนูแฮปปี้กับมันมากๆแบบหนูยังคงรู้สึกเสมอเหมือนในเพลงวันพันว่าการเป็น woman fighter แม่งเหนื่อยหนูเหมือนหาเรื่องพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆแล้วหนูก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเก่งมากไอ้หน่วยต่อมาขอบคุณค่ายขอบคุณค่ายยับมากๆที่สมมติว่าหนูไม่รู้แล้วถ้าหนูไปอยู่ค่ายอื่นนะพี่เขาไม่ให้หนูทำหรอกต่อให้หนูจะตั้งชื่ออัลบั้มว่า Heavyweight หรือเพลงมีวันพันหรืออะไรก็ตามไม่มีใครให้หนูทำเชื่อดิพี่คืออย่างที่หนูบอกว่าอาชีพศิลปินอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวหนูคนเดียวทุกอย่างไม่ได้จบภายในหนูคนเดียวเนี่ยพวกพี่ก็ต้องไปนั่งอยู่กับหนูทุกคนอ่ะแต่พี่ก็ต้องเชนเวลาชีวิตตัวเองต้องพยายามทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงขึ้นเพื่อที่มาอยู่กับหนูเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูโคตรขอบคุณพี่แบบสุดๆอะหนูแบบโหพอหน่วยเชนทีนึงทุกคนก็ต้องเชนมากับหน่วยเพราะเราเป็นทีมเนาะพอคนเยอะๆเขาว่ามากคนมากความมีอยู่จริงคนไปเยอะแล้วเราอายเขาอะแต่ถามว่าอุ่นใจไหมอุ่นใจเพราะว่าหนูรู้ตัวเองเลยถ้าไม่มีใครมาเศร้าหน่อยไอเด็กเนี่ยมันเรียกร้องความสนใจหนูแบบหนูรู้ตัวหนูต้องการ attention หนูต้องการกำลังใจและหนูต้องการสุดๆยับน่าจะไปทางค่ายเมื่อวานทุกก้าวที่สำคัญก็หันมาก็จะเห็นพวกพี่เสมอรู้สึกสำคัญมากว่าหนูต้องการได้รับความสำคัญหนูก็ได้มัน
ต่อมาก็ป้าแม่ยายเขาไม่เคยห้ามอะไรเลยนะในชีวิตนี้เอาจริงๆหนูเคยคุยกับเขาหมดความคาดหวังในตัวหนูไปตั้งแต่เข้ามปลายแล้วที่เขาเห็นลู่ทางว่าหนูทำได้หรืออะไรหนูบอกเขาว่าหนูกดดันแล้วเขาพูดกับหนูว่ามึงกดดันอะไรกูไม่ได้กดดันอะไรมึงเลยเนี่ยก็เลยเริ่มเพิ่งเข้าใจว่าโอ้เรากดดันตัวเองแต่เขาก็บอกหนูว่ากูไม่รู้จะภูมิใจยังไงแล้วมึงจะทำอีกสักกี่อย่างเล่าเขาก็ยังยินดียังช่วยเหลือยังอะไรเงี้ยต่อมามันคือกำลังใจจากแฟร์เทคโหนี่คือแบบมาคู่กับครอบครัวมาเลยคือเขาไม่ต้องให้หนูต่อยก็ได้นึกออกป่ะคือทุกคนน่ารักกับหนูมากแบบเอาจริงๆนะกลายเป็นคนอื่นด้วยซ้ำที่มองว่ามันเป็นเรื่องตลกในการที่หนูมาต่อยมวยแต่เข้าไปอยู่แฟร์เทคไม่มีใครเห็นเป็นเรื่องตลกเลยสักคนเดียวรวมถึงพี่บาสพี่เพโรบาโดบด้วยที่หมัดหนักได้เพราะคู่เพเลยนะเขาแม่งเอาให้หนูขวาจนกว่าหนูจะขวาได้ดีอะไรเงี้ยแล้วพี่บาสมาติวเข้มช่วงระหว่าง1 เดือนก่อนที่หนูจะไปอยู่แฟร์เทคคือซ้อมกับพี่บาสทุกวันเช้าเย็นโอ๊กอีกคนหนึ่งที่คอยดูเรื่องสภาพร่างกายดูเรื่องอาหารการกินดูเรื่องอะไรเงี้ยคือช่วยกันสุดฤทธิ์แบบว่ามีความรู้เท่าไหร่ก็คือใส่ช่วยกันช่วยกันยังไงก็คงเหนื่อยแหละแบบว่าคือพอไปถึงแฟร์เทคถ้าหนูไม่ได้มีพื้นฐานที่ดีจากโรบาโดบมันก็จะเหนื่อยกว่านั้นอีกมันเลยเป็นการแก้ไขมากกว่าการเริ่มใหม่มันก็ช่วยย่นระยะเวลาได้ดีมากๆนะคะต่อมานึกถึงเพื่อนๆแล้วคนเชียร์ทุกๆคนโคตรจะเอาใจช่วยเลยแบบแฟนคลับหนูทุกคนอย่างเงี้ยแบบคือเขารักหนูเป็นลูกมาวันนึงลูกเขามาต่อยมวยมาหาเรื่องเจ็บตัวเขาก็โคตรจะเป็นห่วงอะไรเงี้ยใครได้มาต่อยก็ดีใจแล้วแล้วทุกคนก็ตามมาดูด้วยก็ดีใจนะแต่เขาก็ยังแบบยังสนับสนุนเอาจริงๆถึงต่อยแพ้แต่เสียงเชียร์หนูโคตรดังหนูก็จัดขอบคุณมากๆที่เชื่อมั่นในตัวหนูแค่นั้นเองไม่ต้องเชื่อว่าหนูทำได้แต่เชื่อหนูไว้ก่อนเลยนะว่าหนูจะทำมันเต็มที่แน่นอนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามขอแค่นั้นพอครับคำว่าทำตัวให้เหมือนน้ำมันยังคงอยู่เพราะสุดท้ายมิลลิลิตรน้ำมันอยู่กับอะไรก็ได้มันอยู่กับภาชนะอะไรก็ได้มันอยู่ในช่องฟรีซมันก็เป็นน้ำแข็งมันอยู่ในทะเลมันก็เป็นมหาสมุทรสุดท้ายแล้วมันก็ยังคงสถานะของตัวเองในการซึ่งเป็นของเหลวซึ่งเป็นน้ำอยู่ดีน้ำของหนูจะไม่วันเต็มแก้วด้วยเพราะหนูจะเรียนรู้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับจบโคตรเท่กูจะดีมีเหตุผลSo if I'm on